สวัสดีครับวันนี้เราจะมาให้ความรู้ผ่านบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่องการนำเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์สัตว์เชิญชมครับเทคโนโลยีชีวภาพคือการนำสิ่งที่มีชีวิตหรือชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตมาปรับปรุงเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มีประโยชน์เพิ่มขึ้นการขยายพันธุ์การปรับปรุงพันธุ์และเพิ่มผลผลิตของสัตว์เทคโนโลยีชีวภาพกับการขยายพันธุ์และการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ทำได้หลายวิธี 1. การผสมเทียม 2. การถ่ายฝากตัวอ่อน 3. การโคลนนิ่ง 4. พันธุวิศวกรรม 1. การผสมเทียมคือการทำให้เกิดการปฏิสนธิในสัตว์โดยไม่ต้องมีการร่วมเพศตามธรรมชาติซึ่งมนุษย์เป็นผู้ฉีดน้ำเชื้อของสัตว์ตัวผู้เข้าไปในอวัยวะสืบพันธุ์ของสัตว์ตัวเมียที่กำลังเป็นสัตว์เพื่อให้อสุจิผสมกับไข่ทำให้เกิดการปฏิสนธิซึ่งเป็นผลให้ตัวเมียตั้งท้องขึ้นการผสมเทียมทำได้ทั้งในสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายในได้แก่ โค กระบือ สุกรและสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอกได้แก่ ปลาที่มีการปฏิสนธิภายนอกเช่นปลาตะเพียนขาวปลาสวายปลานิลปลายี่สกปลาดุกและปลาบึกเป็นต้น 2. การถ่ายฝากตัวอ่อนคือการนำตัวอ่อนที่เกิดจากการปฏิสนธิระหว่างพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ออกมาจากมดลูกของแม่พันธุ์แล้วนำไปฝากใส่ในมดลูกของตัวเมียตัวอื่นที่เตรียมไว้เพื่อให้ตั้งท้องแทนแม่พันธุ์ซึ่งทำให้สามารถใช้ประโยชน์จากแม่พันธุ์ได้อย่างคุ้มค่าเพราะแม่พันธุ์มีหน้าที่เพียงผลิตตัวอ่อนโดยไม่ต้องตั้งท้องซึ่งวิธีการถ่ายฝากตัวอ่อนนี้จะทำได้แต่เฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ออกลูกเป็นตัวและออกลูกครั้งละ1ตัวและใช้เวลาตั้งท้องนาน 3. การโคลนนิ่งคือการคัดลอกพันธุ์และการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่โดยไม่ได้อาศัยการปฏิสนธิของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมียแต่ใช้เซลล์ในร่างกายในการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่ซึ่งมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนของเดิมทุกประการ 4. พันธุวิศวกรรมคือกระบวนการตัดต่อยีนของสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพันธุ์ต่างไปจากที่มีในธรรมชาติสิ่งมีชีวิตที่ผ่านการตัดแต่งยีนแล้วเรียกว่า GMO หรือสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมเป็นไงบ้างครับหวังว่าความรู้ที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ได้นะครับขอบคุณครับ